ใจสู้หรือเปล่าไหวไหมบอกมาโอกาสของผู้กล้าศรัทธาไม่มีพอวันนี้พวกเรามาทำไมกันคะมาทำไมคะมาทำไมคะมีใครจ้างมาไหมใครสั่งมาใครสั่งมาคะใครสั่งมานะคะสวัสดีค่ะแฟนเพจนะคะแฟนเพจเชียร์ลุงทุกท่านนะคะวันนี้นะคะภารกิจค่ะที่เรารวมคนนะคะมาให้กำลังใจลุงตู่ค่ะวันนี้นะคะถือว่าประสบความสำเร็จมากเลยนะคะมียอดนะคะเพื่อนๆแฟนเพจแล้วก็เพื่อนๆจากเพจพันธมิตรนะคะมาลงทะเบียนกันเป็นจำนวนนับหมื่น